บทที่ 9 สถาปัตยกรรมระบบสำหรับ Industry 4.0 สิ่งที่ทำให้ Industry 4.0 แตกต่างจากระบบคอมพิวเตอร์ในยุคก่อนๆคือสถาปัตยกรรมของระบบคอมพิวเตอร์ที่แตกต่างกันในอดีตแนวคิดของระบบคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือในการช่วยชีวิตในอดีตแนวคิดของระบบคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือในการช่วยมนุษย์ให้คิดและตัดสินใจในกระบวนการธุรกิจที่สร้างคุณค่าหรือประโยชน์ให้กับมนุษย์ทั้งหลายได้อย่างสะดวกและถูกต้องมากขึ้นมนุษย์จะเป็นคนเก็บข้อมูลหรือไปสุ่มเอาข้อมูลซึ่งเป็นสถานะทางกายภาพของทรัพยากรต่างๆในกระบวนการธุรกิจมาจากนั้นคนจะเป็นผู้ใส่ข้อมูลเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะทำเป็นโมเดลเหตุการณ์ในกระบวนการธุรกิจหรือชีวิตประจำวันที่เกิดขึ้นเพื่อการตัดสินใจในการได้มาซึ่งคุณค่าหรือประโยชน์เพื่อการดำรงชีวิตหรือการอยู่รอดในชีวิตประจำวันข้อจำกัดทางด้านเทคโนโลยีนี้ไม่ว่าในด้านการเก็บข้อมูลซึ่งไม่สามารถเก็บข้อมูลในตลอดช่วงเวลาต้องเลือกเฉพาะบางช่วงเวลาและเฉพาะสิ่งที่สนใจและบางทรัพยากรในบริบทแวดล้อมที่สนใจการประมวลผลของข้อมูลก็ยังต้องใช้คนในการตัดสินใจหรือเรียกสั้นๆว่า decision making ถึงแม้ว่าจะมีโปรแกรมขึ้นมาช่วยในการตัดสินใจให้ง่ายขึ้นสะดวกรวดเร็วและถูกต้องมากขึ้นแต่คอมพิวเตอร์เองก็ยังไม่สามารถจัดการกระบวนการได้ด้วยตัวเองก็ยังจะต้องมีคนเข้ามาแทรกอยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจหรือพูดได้ว่ายังไม่ฉลาดนักหรือยังไม่สามารถที่จะสมาร์ทเพียงพอที่จะทดแทนคนได้ในขั้นตอนการตัดสินใจในกระบวนการตอบสนองตามปกติเมื่อมาถึงยุค 4.0 ที่มีบริบทของกระบวนการผลิตในอินดัสทรีเป็นตัวนำร่องของการจัดกระบวนการธุรกิจ Business Process Management ซึ่งมองว่ามันคือกระบวนการสร้างคุณค่า Value Creation Process ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในด้านเซ็นเซอร์อินเทอร์เน็ต Cloud Computing Mass Storage Machine Learning จึงทำให้สามารถเก็บข้อมูลของสิ่งที่สนใจเพื่อที่จะได้เข้าใจพฤติกรรมของสิ่งเหล่านั้นรวมทั้งบริบททั้งหมดด้วยเพราะว่าบริบทรอบๆสิ่งที่สนใจนั้นมีผลต่อพฤติกรรมของสิ่งที่สนใจด้วยเทคโนโลยีของเซ็นเซอร์ที่มีขนาดเล็กและราคาถูกลงรวมทั้งอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูงขึ้นและครอบคลุมไปในพื้นที่ที่กว้างขึ้นทำให้สามารถเก็บข้อมูลได้มากขึ้นและครอบคลุมได้ตลอดช่วงเวลาจนกลายเป็น Big Data ทั้งนี้เมื่อมีข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ต้องมีวิธีการในการจัดการข้อมูลขนาดใหญ่เพื่อให้ได้เข้าใจถึงพฤติกรรมของสิ่งที่สนใจเพื่อที่จะได้คาดการณ์พฤติกรรมของสิ่งที่สนใจในอนาคตได้เพื่อทำให้เกิดสภาพ just in time หรือ supply meet demand หรือความพอดีความลงตัวไม่ขาดและไม่เกินข้อสังเกตอีกอย่างคือ endpoint ของระบบคอมพิวเตอร์ในอดีตคือคนแต่ endpoint ของ Industry 4.0 คือ System of Sensor หรือเป็น Network of Sensor ทำให้เกิดการสื่อสารไปสู่สิ่งที่สนใจนั้นง่ายขึ้นอีกทั้งทำให้เกิดการสื่อสารกันระหว่างสิ่งต่างๆหรือระหว่างแมชชีนกับแมชชีน M2M ด้วยสถาปัตยกรรมแบบนี้จึงทำให้ Industry 4.0 มีความสมาร์ทในตัวเองเพราะว่าสามารถเข้าถึงข้อมูลที่สนใจและบริบทได้ตลอดช่วงเวลาหรือแบบทันทีทันใด Real Time ในขณะเดียวกันระบบคอมพิวเตอร์นี้ก็จะประมวลผลออกมาในทันทีเพื่อตอบสนองต่อความต้องการที่เกิดขึ้นอย่างทันทีทันใดแบบอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องมีคนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการขั้นตอนเหล่านี้ทำให้มนุษย์ผู้ใช้ระบบมีปฏิสัมพันธ์กับระบบรู้สึกว่าระบบที่เขากำลังใช้งานอยู่มีความสามารถในการตอบโต้ได้อย่างทันทีทันใดและมีความสามารถในการวิเคราะห์เหมือนคนซึ่งที่จริงแล้วระบบ 4.0 นี้ทำได้มากกว่าคนและเร็วกว่าคนเสียอีกด้วยกำลังความสามารถของเทคโนโลยี ICT ในปัจจุบันดังนั้นโครงสร้างของความเป็น 4.0 นั้นควรจะไปในแนวเดียวกันสามารถใช้แก่นหรือแนวคิดของ Industry 4.0 ในประเด็นความเป็นสมาร์ทไปประยุกต์ใช้ได้ในบริบทอื่นของกระบวนการธุรกิจที่ตอบสนองความต้องการของคนดังนั้น Thailand 4.0 ก็ควรจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ Smart Thailand